ำคมให้จะคำคมให้ในดูเอาคมเก่าก็ได้เอาไม่เจ็บคอแน่เลยเนี่ยมาถ่ายด้วยใช่ไหมจากชลบุรีโอเคจากชลบุรีกราบสบายดีเนาะกับพี่น้องปองป่ามาทุกคนมื้อนี้ก็พบต้อมเช่นเคยเนาะในซองสลันนี่มื้อนี้ก็มากับทรงผมเก่าแต่ว่าตัดใหม่ อ่ะก่อนอื่นเมื่อนี้ก็ว่าเรื่องทรงผมก่อนเนาะก่อนหน้าจะต้องเฮ็ดผมเป้ยอยู่ตลอดแหละแต่ว่ามาช่วงนึงผมยาวฮอดพี่จะตัดผมสั้นมาเฮ็ดละบ่คือปานไหนก็เลยสิมาเฮ็ดผมเป้ยคือเก่าตอนนี้นี่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่28กันยายนเนาะมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้นี่ต้อมมาสิไปเอาเอกสารไปให้ทางมหาวิทยาลัยนิดนึงแล้วก็มาอัปเดตสภาพอากาศพร้อมเนาะมื้อนี้นี่ก่อนพายุโนรุสิเข้ามาลาวเนาะมื้อนี้ก็นครหลวงเวียงจันทน์ก็ประมาณนี้นี่ฟ้ามืดครึ้มมื้อนี้นี่ฟ้ามืดมันเลยแล้วก็บางพื้นที่คืออยู่เฮือนต้อมนี่ก็ฝนกระตกเนาะตกนิดเดียวเนาะก็บ่หลายเนาะแล้วก็ส่วนแข่งอื่นภาคใต้ก็น่าเป็นห่วงอยู่เนาะแต่ก็ที่เป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือทางเวียดนามเนาะเวียดนามนี่ถือว่าถล่มอย่างหนักเลยแต่ก็ทางรัฐบาลเวียดนามเพิ่นก็ประกาศจุดแบบประกาศเคอร์ฟิวเพิ่นแหละอยู่เวียดนามนะบางหลังคาเฮือนก็ไปเอาน้ำใส่กระถางไปเต็งหลังคานะตัวสังกะสีนะเอากระถางน้ำอย่างไปเต็งไว้แล้วก็พวกกระสอบทรายอย่างนั้นเนาะโอเคมีแต่ว่าเขาไปเบิ้งกันนะพื้นที่ของภาคใต้เขาก่อนมาเป็นอะไรเนาะโอเคพี่น้องเจ้าเนาะหลังจากเบิ้งเนาะนี่ก็เป็นสภาพการของภาคใต้เฮากับบางพื้นที่ก็มีลมแห้งบางพื้นที่ก็ฝนเริ่มตกบางพื้นที่ก็น้ำท่วมไปแล้วเนาะอยู่ทางภาคใต้เฮาก็ได้เป็นห่วงนั่นแหละก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละเนาะขอให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยดีเนาะโอเคตอนนี้ต้อมกับที่ออกไปฮับที่ว่าจังไหนว่าแบบที่ว่าหลานก็บ่แม่นหลานเลยเพราะว่าเป็นลูกท่านหมอที่ว่ามาเซ็งเข้านำกันนี่แหละเพราะว่าเพิ่นก็ต้องไปยื่นเอกสารนำกันเนาะ นี่เนาะแล้วก็มาฮับเพื่อนนี่บ่กล้าออกกล้องพร้อมนี่เอาก็สบายดีซื่อๆสบายดีซื้อกินพรเด้อก็ว่ามั้ยบ่วีไอเซนป้าถึงมาบังหนาแถวว่าพุ่นนะโอ้ยวีไอเซนไอ้เขาเบิ้งมันกะค่อนข้างขี้อายนิดนึงเนาะนี่อันนี้กับคนอยู่เมืองเงินกับบอลที่ว่าต้อมเคยไปอยู่ตอนอนุบาลจนฮอดป.3 มาไปอยู่เมืองเงินจะได้ภาษาลืมมาหน่อยนึงครับคือที่ว่าบอกให้ฟังในคลิปก่อนๆนั่นแหละแล้วก็ย้ายมาอยู่หงสาเนาะอันนี้เพิ่นก็อยู่เมืองเงินพุ่นแล้วต่อจากเมืองหงสาไปเนาะหลังจากลงทะเบียนแล้วก็ต้อมกับพิมพ์ก็ได้ย่างเข้ามาในงานเนาะพอดีมีงานเปิดโตน้ำปลาแดกเพื่อนวินเนาะอยู่ในตลาดเช้านี่เป็นมินิคอนเสิร์ตนี่แล้วก็จะมีตายอรไทยเพื่อนวินแล้วก็เจมเนาะโอเคเข้าไปเบิ่งกันเลยอันนี้จะเป็นน้ำปลาแดกแซ่บนัวถึงใจปลาแดกผงซุปเนาะของเพื่อนวินเขาเองเนาะโซนด้านนี้ก็สิเป็นตำมะคงเนาะโอ้มันขายวะนี่อันนี้ไม่ให้ซิมฟรีเด้อโอ้ตำมะคงให้ซิมฟรีวะแม่แล้วซิมปลาแดกเนาะพอดีเลยสิได้ซิมมันหอมๆนี่โอ้ตำหลายเพื่อนนะเนื้อออกเลยเนาะเพื่อออกไม่ข้ามมาเลยกลับมาท่าเนาะกูซิมตำมะคงฟรีเนาะ
สม11แท้คน ต่ำหลาย นี่ก็เป็นบรรยากาศคนกำลังท่ามาเบิ่งใต้อรไทยเนาะ FC ลาวๆก็จะแม่นหลายดังไปถึงเมืองไทยนะผมจะบอกให้ ใช่ใช่ดังไปถึงเมืองไทยเลย เดี๋ยวจะไปเมืองไทยจะไปเมืองไทยเดือนหน้า ขนาดตุ๊กกี้ยังเอาไปทำคลิปที่ TikTok อ่ะ เพราะฉะนั้นประตูจะไม่หันหน้าเราจะหันหลัง ใช่เอาเร็วกระป้ายเป็นวะ ดังไปถึงเมืองไทยเด้อ ขอทายกันเลย เขาดังเด้อเขาดังนะเขาดังมาก เอาคำคมให้จากคำคมให้ในอยดูเอาคำเก่าก็ได้เอายืนชื่อเลยมันต้องเงียบ คนหนาฮักมันก็มีเป็นแสนแต่คนที่ไปอยากได้เป็นแฟนมีแต่เจ้าคนเดียวเวลาไป ไป จะมีโอกาสดังมากที่ดังมาก อันนี้ FC เนาะ FC จากคนไทยมาถ่ายด้วยใช่ไหม จากชลบุรี จากชลบุรี โอเคจากชลบุรีขอบใจหลายขอบใจหลาย ขอบคุณตายเราไทยขึ้นเวทีกับอีกประมาณชั่วโมงนึงเนาะมากินอาหารอยู่ทางสั้น3นี่ก่อนวันนี้ก็จะมีบอลขายคูปองเนาะนี่เป็นคูปองที่ว่าไปเปลี่ยนเอาอาหารเป็นจุดแต่โอนเงินให้ก่อนเลยว่าจ่ายเงินสดก็ได้เนาะแต่ว่าเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็จึงมากินอาหารอยู่นี่เนาะอาหารก็จะมีหลากหลายอย่างให้เลือกเลย ประเภทเส้นประเภทข้าวประเภทน้ำหวานมีครบเนาะเป็นยังไงกินยังข้าวมันไก่จานนึงเอาส่งเลยสักข้าวมันไก่ทำซั่วซิมองโดพิมแซ่บบ่เด้โอ้สุดท้ายก็เห็นหน้าแล้วเนาะมูยันบังรอบนี้นี่ ลูกกล่องได้หรอวะเด็กเขาเห็นความงามได้หรอวะคนหัวความงามเหรออายอยู่แซ่บจริง หลังจากที่ว่าต้อมกับพิมพ์รับประทานอาหารตอนสวยแล้วก็ต้อมก็ได้ย่างลงมาก็พอดีโอ้ยโมเมนต์พอดีดอกตายอรไทยเพิ่นขึ้นก่อนเรียบร้อยเนาะต้อมก็บุญเข้ามาเนาะนี่บุญเข้ามาแล้วก็มาแย่เขาจังสิเลยอยากมาแย่เขาใส่บ่ดีนะต้อมก็ได้พยายามบ่ดีปานใด เอาบ้านสลบเล่นกันต่ออีกเจ้าหนึ่งก่อนกันแล้วกันเด้อพี่น้องได้มีโอกาสมาหาพ่อพี่น้องท่าสปปลาวเวียงจันทร์กันแล้วจ้า เนาะบรรยากาศตอนนี้ก็มี FC มามอบเงินให้เนาะนี่มอบเงินให้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็พร้อมด้วยคำแท้เนาะเป็นปิ่นคำแท้มอบให้ตายอรไทยเลยเนาะอันนี้จะเป็นจาก FC ของสาวลาวเขาเอง ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าขอบใจหลายๆเจ้า สบายดีพี่น้องชาวเวียงจันทร์สปปลาวทุกท่านนะคะสบายดีบ่เนาะเอ้ยโอ้ยขนลุกเลยพี่น้องเอาอีหลีได้เนี่ยสองเพลงที่ออกมานะคะปกติแล้วเป็นความตื่นเต้นอยู่แล้วเวลาตายทักขึ้นเทิงเวทีคอนเสิร์ตนะคะจักปีต่อจักปีก็ตามนะคะอยู่ในวงการมาเป็น10-20 ปีแล้วก็ตามนะคะมันนี่ขนลุกว่าเศร้าเลยแต่อีหยังเนี่ยเกิดยังขึ้น ซอยแน่ขนลุกว่าเศร้าเลยดีใจแห้งนะคะ ดีใจแห้งละกาถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยเด้อนะคะสำหรับการที่ใต้ได้มีโอกาสมาห่วมงานนะคะ เป็นการเปิดตัวนามประแดกเพื่อนวินได้มานี่นะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่คุณวินกับทีมงานนะคะ ไปรับตายอรไทยกับทีมงานอยู่สนามบินแล้วพาไปกินข้าวเที่ยง
กะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเพิ่นนะคะกับเส้นทางจนมาฮอดมือที่ประสบความสำเร็จเห็นเป็นภาพที่จับต้องได้ในมื้อนี้เส้นทางของเพิ่นสูงมากสุดๆอีหลีค่ะเพิ่นบอกว่าผลก็เจอมาหลายรูปแบบเพื่อกันเอ่ยตายกว่าสิประสบความสำเร็จในมื้อนี้แต่ภาพที่ตาเห็นในมื้อนี้มันอีหลีเด้ค่ะเฮาเห็นแล้วเฮาขนลุกแทนความหวังเป้าหมายที่สำคัญของคนที่เฮ็ดธุรกิจหรือว่ามีเป้าหมายจากความตั้งใจเห็นทุกคนมาซ้ำเนี่ยเห็นแค่เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตาอยากให้น้ำปลาแดกเพื่อนวิ่งเนี่ยเป็นของกินของไส้ที่อยู่คู่กับพี่น้องชาวสปป.ลาวเวียงจันทร์สปป.ลาวทุกๆแขวงทั่วประเทศเลยนะคะจังใดมื้อนี้ตายมากในฐานะที่ว่าเป็นศิลปินก็ตามแต่พอได้มีโอกาสได้เว้าได้พูดคุยกับเส้นทางของเพิ่นสู่ชีวิตคือกันอยากให้เพิ่นประสบความสำเร็จและก็อยากให้น้ำปลาแดกเพื่อนวิ่งเนี่ยเป็นที่จดจำและกับพี่น้องบ้านเฮามีอยู่ในทุกครัวเรือนนะคะจังใดก็ฝากน้ำปลาแดกเพื่อนวิ่งกับพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเด้อนี่ตรงนี้เป็นอะไรอย่างค่ะตรงนี้เป็นอย่างเนี่ยเป็นคนอ๋อเอาว่าหันเป็นอย่างว่ามันเป็นคนเนี่ยคนลุกพี่ใต้ของคนลุกว่าเศร้าเพื่อนสีละลายเอาบะแมนข้นแสดงว่าเป็นน้ำแข็งมันวะเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นน้ำก้อนเบิ่งมูเด้อเบิ่งมูเด้อเจ้าเป็นยังข้างบนเป็นยังจ้าเป็นน้ำก้อนคือเพิ่นบอกขอบคุณนะคะคนนี่โคตรหลายเลยเต็มห้างเลยเนาะนี่เต็มตลาดเศร้าเลย3 สั้น4 สั้นเป็นเต็มมันเลยเพื่อมาเบิ่งตายของเราไทยได้อยู่สุดกำลังพอเราจะคาดว่าเด็กเลยทุกคนเนาะว่าแม่สุดของกระต่ายแต่อยู่ข้างทางด้านข้างเขาบอกโดยสุดกำลังแบบนี้ฝากไว้เนาะห้ามในวันเด็กเด้อเจ้ากระต่ายขอสัมภาษณ์กระต่ายในประเด็นดุดประเด็นแล้วที่ว่ากระต่ายบุได้มาประเทศลาวโอ้โดนประเด็นแล้วเลี้ยงจันเฮานี่จำได้ว่าไทยได้การล่าสุดก่อนโควิด-19นะคะซึ่งมันก็ย้อนกลับไปประมาณ4 เกือบ 5 ปีแล้ว
แม่ค่ะซีกับ5 ปีแล้วต้องขอบคุณวินพี่หลีเด้อ ขอบใจเคยตายด้วยกัน อ้าว เคยตายว่าเพลงหัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวน้อยเก่าๆแต่ใจสาวก็ร้อยราคาเพลงนี้เลยตายน้องฟังตั้งแต่สมัยที่น้องเข้ามานครหลวงเวียงจันทร์ใหม่ๆนะน้องทักเคยตายหลายทักเคยตายบ่ทุกคนปลาแดกแซ่บต้องปลาแดกแซ่บต้อง อีหลีดีใจเป็นเห็นทุกคนมีความสุขอันนี้กับประทับใจไปน้ำด้วยค่ะพี่ได้ดีใจน้ำอีหลีเลยวิ่งเพราะว่าฟังเหมือนว่าฟังเป็นเบาฟังเสียงข้างเนี่ยค่ะชีวิตคนเฮามันหลุ่มลุกคลุกคลานแต่ว่าเพิ่นบ่ย่อมเลยค่ะเพิ่นเป็นคนที่มีความตั้งใจจริง แล้วเพิ่นก็สู้ตอนแรกคิดว่าคนรุ่นใหม่สิประสบความสำเร็จต่างๆยังน้อยอายุแบบ20กว่าๆนี่พี่ได้เห็นหลายคนก็เลยคิดว่าก็เลยถามเพิ่นว่าแสดงว่าวิ่งเนี่ยทำมาค้าขายมาตั้งแต่แบบ10 กว่าขวบแม่นบ่พี่ได้ไปถามเพิ่นบอกว่าบ่ได้เอื้อยใจมาก แล้วก็บอกว่าวิกฤตของโควิดเทศเนี่ยผมต้องสู้นะคะซึ่งวิ่งแบบว่ามาถูกจังหวะนะคะเราเป็นคนที่ว่าไม่ใช่ถูกจังหวะวิ่งเป็นคนตั้งใจจริงแล้ววิ่งก็เป็นคนเอาจริงเอาจังแล้วถูก โอเคเนาะตอนนี้ก็ถึงเวลาสมมาพาควรแล้วเนาะกำลังสิกลับมันนี่มีคนหลายห้างจนแตกเลย ตอนนี้ก็มีแต่ต้อมกับน้องพิมพ์น้องพิมพ์ยังไม่มาเนาะยังคาทายตายอรไทยอยู่เนาะพวกคิดว่าคนซียูดนไปเลย ต้อมมาถ่ายวิดีโอเก็บบรรยากาศของงานอย่างซีความจริงก็จะให้เมียมานำมาแหละแต่ว่าเมียพัดว่าขาคนเจ็บแน่สิหนาก็เลยบ่ได้มาเนาะตอนนี้ต้อมก็สิออกไปที่พุ่นไปส่งเอกสารแล้วนึงแล้วก็จึงสิกลับมางานเนาะโอเคคลิปนี้ก็มีอย่างไรไม่ได้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนก็ต้องระวังในเด้อช่วงนี้พายุอย่างก่อนนี่รู้สิว่าอย่างก็ลืมแล้วนี่พายุเข้าในช่วงนี้ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวแน่รักษาสุขภาพนั่นเด้อทุกคนโอเคบ๊ายบาย